มาดูประเด็นเรื่องของการจัดสรรคลื่นความถี่กันบ้างนะคะหลังจากที่คสช.ได้มีคำสั่งออกมาให้ระงับหรือว่าชะลอการประมูลในเรื่องของคลื่นความถี่ 1,800 และ 900 เมกะเฮิรตซ์ออกไปเป็นเวลา1 ปีนะคะพร้อมทั้งให้มีการเร่งแก้ไขกฎระเบียบให้โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะทางกสทช.ก็ออกมาขานรับแนวทางนี้นะคะก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามค่ะพร้อมทั้งระบุว่าจะเร่งแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการสื่อสารมาตราที่ 45 ด้วยค่ะในขณะเดียวกันนะคะพอเรื่องนี้ชะลอออกไปก็ยังมีเวลาที่จะคิดเรื่องของการประมูลในระบบ 4G ใหม่นี้นะคะซึ่งทางนักวิชาการเองก็มองว่าจริงๆวิธีการที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ประมูลเพื่อให้ได้ราคาสูงสุดก็ได้เพราะว่ามีตัวอย่างมาแล้วจากต่างประเทศประมูลให้ได้ราคาสูงสุดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้มีการผลักภาระไปสู่ผู้บริโภคที่ต้องจ่ายมากขึ้นและเอกชนก็อาจจะประสบกับภาวะขาดทุนก็ได้ค่ะใช่ค่ะเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะจากคุณณปภัทร จันทร์อุดมกันค่ะจากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ออกประกาศที่ 94/2557 ที่สั่งให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ชะลอการประมูลคลื่นความถี่เพื่อกิจการโทรคมนาคมออกไปเป็นเวลา1 ปีนับจากวันที่มีคำสั่งพร้อมกันนี้ให้กสทช.แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการดำเนินการให้เป็นไปด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมนับว่าสอดคล้องกับท่าทีล่าสุดของกสทช.ที่เตรียมเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช 2553 ในมาตรา 45 ที่ระบุผู้ใดประสงค์จะใช้คลื่นความถี่เพื่อกิจการโทรคมนาคมต้องมาด้วยวิธีการประมูลเท่านั้นรูปแบบของการแข่งขันซึ่งให้ได้มาผู้ประกอบการในธุรกิจโทรคมนาคมนะคะจากเดิมข้อกฎหมายไทยได้กำหนดไว้ว่าเป็นรูปแบบของการประมูลค่ะแต่ถ้าดูนานาประเทศแล้วนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวให้ได้มาซึ่งผู้ประกอบการนะคะซึ่งหากไทยจะทำในรูปแบบดังกล่าวนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายค่ะเพื่อเปิดกว้างให้สำหรับผู้ประมูลและได้ประสิทธิภาพในการใช้บริการที่ดีขึ้นด้วยรวมถึงข้อสำคัญนั่นก็คือค่าบริการที่ถูกลงด้วยค่ะโดยนักวิชาการด้านโทรคมนาคมมองว่ามีหลายประเทศที่ใช้วิธีประมูลแล้วไม่ประสบความสำเร็จรัฐได้รายได้จากการประมูลสูงแต่เอกชนกลับขาดทุนจนต้องปิดกิจการประชาชนต้องจ่ายค่าบริการในอัตราสูงแต่หากเป็นการแข่งขันกันเสนอผลประโยชน์หรือ Beauty Contest ประโยชน์สูงสุดจะตกอยู่ที่ประชาชนเป็นหลักที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อไม่มีการประมูลนะครับเป็น Beauty Contest อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่ให้บริการเนี่ยไม่มีต้นทุนสูงไม่ใช่ว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้ให้บริการนะฮะจริงๆแล้วต้องคำนึงว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้ใช้บริการหรือลูกค้าด้วยเพราะทำให้ค่าบริการถูกลงนะฮะเพราะว่าผู้ให้บริการไม่มีต้นทุนสูงตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วในขณะเดียวกันผู้ให้บริการก็วางเครือข่ายได้เร็วที่เรียกว่า roll out network นะฮะคือรัฐเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าก็ได้เก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็เก็บค่าภาษีได้เยอะขึ้นประเทศอังกฤษนี่นะครับเน้นในเรื่องของการประมูลเป็นหลักนะก็คือเหมือนอย่างของประเทศไทยตอนนี้ผลเป็นไงครับมันตรงข้ามกับประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะเพราะว่าผู้ที่ให้บริการนี้ก็แข่งกันนะที่จะประมูลโดยการเสนอเงินเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะให้ได้คลื่นมาผลก็คือว่าขยายเครือข่ายได้ช้าแล้วก็ประชาชนก็ได้ใช้บริการช้าค่าบริการกับค่อนข้างแพงนะครับนอกจากนี้ยังมีแนวทางที่น่าสนใจจากบริษัทกสทโทรคมนาคมที่เสนอให้ทำโครงข่ายแห่งชาติโดยให้ทุกโครงข่ายใช้งานร่วมกันได้ไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อนและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเข้ามาบำรุงรักษาซึ่งทั้งภาครัฐและเอกชนต่างได้ประโยชน์ร่วมกันเรื่องของ infrastructure sharing เนี่ยครับ CAT ก็มี TOT ก็มี TRU ก็มี DTAC ก็มี AS ก็มีเราเอามารวมกันครับเป็นโครงข่ายแห่งชาตินะครับอันนี้ผมมองว่าถ้าเป็นโครงข่ายแห่งชาติเนี่ยใครก็ได้ประมูล 3G 4G 5G อะไรก็ได้แล้วก็มาเช่าโครงข่ายของเราการลงทุน1ไม่ซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติแบบไม่สิ้นเปลืองมีอยู่แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์คนไทยจะได้ประโยชน์มากตรงนี้ต่างหากที่เรามองว่าที่คสช.เนี่ยควรจะต้องมามองเรื่องของเขาเรียกว่าโครงข่ายแห่งชาตินะครับแต่ว่าการโครงข่ายแห่งชาตินี้อาจจะให้หน่วยงาน2หน่วยงานรัฐเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลหรือมาดูแลในเรื่องของการ maintenance หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะได้เกิดประโยชน์มากขึ้น
สำหรับคำสั่งคสช.ที่ให้ชะลอการประมูลคลื่นความถี่กิจการโทรคมนาคมครั้งนี้ส่งผลให้แผนการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนสิงหาคมและคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องยกเลิกโดยปริยายและความกังวลที่ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ 2G กว่า 4 ล้านเลขหมายเกิดปัญหาซิมดับในวันที่ 16 กันยายนนี้จะไม่เกิดขึ้นพงษ์ธเนศ บุญสวัสดิ์ถ่ายภาพ ณ ประภัส จันทร์อุดม TNN 24 รายงาน